สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการจีเซนคอนเสิร์ตนะครับซึ่งประเดิมศักราชใหม่ที่เราทำการบันทึกเทปวันนี้เป็นครั้งแรกของ Merry King รังสิตนะครับเราบันทึกเทปที่ชั้น 9 ด้วยเวทีที่แสงเสียงสีมโหฬารที่สุดนะครับนับว่าเป็นปีเปิดศักราชแห่งความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราประเดิมด้วยโน้ตเชิญยิ้มตลกที่คุณชื่นชอบนะฮะประธานโทษคุณหาอะไรครับสวัสดีครับแม่กำลังดูดูสวิตชิ่งเขาสินี่คือสวิตชิ่งคืออะไรฮะนี่ก็ไอ้สวิตชิ่งนี่มันเป็นคำพัดเพอร์เฟกนะฮะมันต้องอธิบายกันยาวทีเดียวผมงงฮะมาเมอร์ลี่คิงที่รังสิตนี่งงจริงเคยอยู่แต่เมอร์ลี่คิงวังบุรพาครับปกติเราจะอ่านกันที่เมอร์ลี่คิงวังบุรพาโอ้โหนี่เตรียมตัวกันไม่ทันเลยลุงนี่ผมเตรียมชุดใหญ่มาแล้วเตรียมชุดใหญ่มากไหมฮะใหญ่มากเดี๋ยวดูสิครับเอาอย่างนี้ดีก่อนตอนนี้นะฮะโน้ตเชิญยิ้มบอกว่าภูมิใจและได้รับเกียรติจาก ST นะครับที่มาประเดิมเวทีเมอร์รี่คิงรังสิตแห่งนี้แม้เป็นคณะแรกในขนลุกเลยถือว่าเปิดบริสุทธิ์เลยเส้นไหนลุกลุกไปหมดฮะทั้งแขนเลยขนลุก เต็มไปหมดเลยมาได้รับเกียรติจากท่านผู้ชมด้วยจดหมายไปที่บ้านผมก็เยอะบอกว่าเช่าของ ST วิดีโอไปแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับจะเป็นตลกไม่ว่าคณะอะไรจะเป็นหนังเป็นอะไรโอ้โหดูแล้วมันชื่นใจดีก็ต้องขอบคุณมากๆที่อุดหนุนกัน เดี๋ยวเราจะรู้ว่าคุณโน้ตวันนี้เตรียมชุดใหญ่มาขนาดไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเวทีกันครับครับขึ้นไปบนเวทีดีกว่าผมจะไปแล้วลูกน้องเรียกไปละจูบทีแม่โอ้โหได้ยินเสียงปรบมือแล้วเป็นชื่นใจจริงๆครับผมแม่มาที่เมอร์รี่คิงแล้วสนุกสนานจริงๆครับผมมีทุกสิ่งให้เลือกสรรจริงๆเลยครับจริงๆครับไม่มีไม้ตูดนึกก็จะไม่มีประชาชนซะแล้วครับผมก็สูงจัดเลยครับผมโอ้ยวนรถกันหน้ามืดเหมือนกันนี่เมอร์ลี่คิงนี่เพิ่งเปิดใหม่อ่ะเพิ่งเปิดใหม่อยู่ที่ไหนกันรู้ไหมที่เนี่ยนี่รังสิตชอนอรังสิตเคยไปไหมสอนอรังสิตพ่อผมอยู่นั่นไปเกี่ยวอะไรสอนอรังสิตพ่อกันไปทำอะไรที่โน่นเป็นตำรวจเหรอติดคุกไปเกี่ยวเขาพูดเมอร์ลี่คิงที่รังสิตเนี่ยเมอร์ลี่คิงเนี่ยผมมาประจำอ๋อมาซื้อของมาขโมยของแล้วผมก็กลับสมัยเด็กๆสมัย6-7 ขวบ6-7 ขวบครับเมอร์ลี่คิงเขาเพิ่งเปิดเมอร์ลี่คิงนู่นวังบุรพาเชียงใหม่นู่นไอ้ฮานี่พูดมาอยู่ก็ล่องกันลอยเลยไอ้หม้อไอ้คิงมันเปิดมันหุ้นกับ2 สาขาฮะไอ้นั่นมันขายลาบเหรอถึงว่าทำไมมีคนแค่2 คนเองอ้าวมันยังไงยังไงกันอ้าวหน้าไปไหนล่ะไอ้คนเนี้ยมันต้องอยู่จุดไหนจุดหนึ่งหน้าอะไรกันนักหนาก็ยืนคุยกันอยู่นี่ไม่เห็นใบหน้ากันหรือไงเสียงมันออกข้างไหนอ่ะหน้ามันอยู่ไหนวะเนี่ยปะโถพี่โน้ตอย่ามาเอามือชัยรูจมูกอ้าวไม่เอานะแล้วนี่ใช่หำไหมเนี่ยดีพี่โน้ตอ้าวโอ้โหไอ้นี่มึงคนหรือถั่วและวะเนี่ยคนไงพี่ไม่ใช่แมวโอ้โหนี่ถามจริงเมียหรือลูกบังคับให้แกแต่งมาชุดเนี้ยแม่ยายไหนไอ้นี่ก็ฉับกลเหมือนกันไหนแก3 คนลองยืนคู่กันนะอยู่แล้วโอ้โหแกด้วยเตาไอ้เต๋อแกว่า3 คนนี่ใครหล่อผมว่าน้าเต่าเอ้ยไอ้เล่ล็อกหล่ออ้าว 3 คนนู่นน่ะไม่เกี่ยวคนไหนหน้าเหมือนกูอะหล่อทุกคนแหละไอ้ดีหน้าไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องพี่โน้ตแล้วผมไม่รอเหรอใช้ได้ทำไมฮะเปียวทำไมไอเวนนี่นุ่งกางเกงทำไมไม่เอาไม้แขวนออกวะเนี่ยเอาออกแล้วสงสัยเด็กๆอภัพนอนคว่ำอย่างเดียวพองกระดานหรือไงมึงอะเดี๋ยวไอแกไม่เท่าไหร่ไอตัวเนี้ยมันยังไงแล้วถามจริงมึงพิการทางสมองหรือเปล่าเนี่ยเฉพาะหนวดมันก็เหมือนเถาถั่วแระอยู่แล้วมึงแต่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโธ่ผมวัยรุ่นนะพี่แล้วโอ้โหมึงซื้อรองเท้าใส่ซื้อที่เมอร์ลี่คิงแน่ๆเลยเนี่ยยังไม่แกะเอากาออกเลยเหรอยี่ห้ออะไรวะเนี่ยด็อกเตอร์มาตินโอ้โหทำเหมือนของจริงนะนี่แกจะบ้าเหรอนี่มันของจริงนะอ๋อนึกว่าของจริงของจริงเหรอแพงไหม6,200อุ้ยทำไมราคาสูงรู้จักกับเจ้าของร้านอ่ะเขาลดให้เหลือ200
รถหน้าเซ็งล้านเหลือเกินนะ คู่นี้ 200จ้า ฮะ พี่โน้ตของผมคู่นี้เป็นล้าน ล้านบาท บางร้านก็มีขายบางร้านก็ไม่มีขาย ไอ้คอนเวิร์ตปลอมเนี่ยนะ แหมเหลืองเป็นขี้เจ้าอาวาสใช่นะ แหมไฉขนาดนั้นทำมาคุยพี่โน้ตจับของผมนี่มันไหม เสียวดีฮะ เฉียว แค่เนี้ย อ้าวแล้วมาอวดทำไมอ่ะ อวดอะไร และของแกอะไรดรมาร์ติน ครับผม ของไอ้เต๋อยี่ห้ออะไร ดรสมชาย 46 บาทพ่นสีเอง ด็อก โอ้ เตอ โห ร์ ถามที่ไอ้เต๋อ ครับ นี่ทำไมมันบานเหมือนหน้าแกเหลือเกินวะ รองเท้า ไอเนี่ยตากติดร้อยตรีบ้าใหญ่ แล้วของจะเล็งถอยยี่ห้ออะไรเนี่ย ด็อกเตอร์สลัมฮะ อ้าวของกูก็หนูน้อยฮาลาเล่เลยเนี่ย ไม่เกี่ยว โอ้โหแต่เห็นยืนไอ้พวกนี้นักเต้นทั้งนั้นนะเนี่ย เฮ้ยไม่เชื่อพี่โน้ต โทษนี่รีวิวประกอบเพลงอะพลิ้วเลย จริงอ่ะ ลองสักหน่อยไหม โอ้โหขอสักกระเบื้อง เพราะเขาที่ทำให้เธอต้องช้ำใจ ฟังแน่นจมลึกในใจอยู่นาน ฉันหวังให้เธอทำใจให้ลืมพ้นผ่าน แต่มันไม่มีวี่แวว ล้างให้ออกล้างให้ออกขอล้างใจเธอจากเขาให้ออกล้างให้ออกล้างให้ออกขอล้างใจเธอจากเขาให้ออกคิดถึงห่วงใยหวังดีจะทุ่มเทให้ แถมรักหมดใจล้างใจให้เธอ ถึงแม้นไม่สนก็ตามแต่ใจของเธอ ให้เธอได้ตัดสินใจ ล้างให้ออกล้างให้ออกขอล้างใจเธอจากเขาให้ออกล้างให้ออกล้างให้ออกขอล้างใจเธอจากเขาให้ออกเห็นเธอซึมบ่อยๆฉันก็เลยกล่อยจะปล่อยเธอไว้ได้ยังไงล้างให้ใจหมดจดลบให้เขาจางไปล้างใจเธอโดยหัวใจฉันเอง เห็นเธอซึมบ่อยๆฉันก็เลยกล่อยจะปล่อยเธอไว้ได้ยังไงล้างให้ใจหมดจดลบให้เขาจางไปล้างใจเธอด้วยหัวใจฉันเองล้างให้ใจหมดจดลบให้เขาจางไปล้างใจเธอด้วยหัวใจฉันเองลบรอยบาดแผลร้ายจากใจเธอ อ้าว มาสิ เพลงจบแล้ว เฮ้ยอีกจะถึงอยู่แล้วมา เพลงจบแล้ว พี่โน้ตขออีกนิดเถอะฮะ อะไรเพลงเขาจบแค่นั้น อีกหน่อยเดียว โถเอ้ยกำลังสนุก ไม่มีเพลงก็มีแค่นั้น โถน้าฝืดเขาจะตีลังกา ใครจะตีลังกา น้าฝืด โอ้โห มึงนี่ซนจริงๆ เมื่อเย็นเพิ่งตีลังมดมาแมบๆนี่จะมาตีลังกาอีกแล้ว ดึกกันนี่สงสัยมึงตีลังนกแน่ๆเลย วันตีกี่ลังวะ
2 ลังก็พอแล้ว โธ่กำลังสนุกอ่ะ สนุกอะไรเพลงเขาจบแค่นี้ ก็ต่อให้หน่อยไม่ได้เหรอ ทำจิตใจให้ผ่องใสหน่อยแหมซ้อมมันยังดีพอเอาจริงๆ มุดไม่เลือกเลยก็ยังไม่ดึงเลยหาที่มุดใหญ่ โธ่ไม่เอานะ อะไรเราขนาดไอ้เต่ายังชอบเลย เมากระชาไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอาไม่ได้ชอบเพลงอนันต์บุญนาคเหรอ มันชอบบ้างไม่ชอบบ้างครับ เอ๊ะแกแปลก ถ้าเทปมันขาดก็ไม่ชอบฟัง เทปซื้อมากี่ม้วนอ่ะ โอ้ยผมชื่อวันละ20 ม้วน เทปอนันต์เนี่ย มันธรรมดาแล้วอะไรของพี่โน้ตอ่ะ ทางนี้ อู้ยงงเอาเวียนหัว ไอ้นี่เวียนหัว เมาแล้วทำไมต้องงง ผมนิดหน่อย ฮะ นิดหน่อย ไอ้เต่าอะเมา มันเห็นไอ้นี่ใครสูบบุหรี่เมื่อกี้ควันพุ่งไปหมดเลยเนี่ย ไดไอไดไอ ได้ ไอ้แล้วเมื่อกี้จะมุดไปไหนอะฮะมุดออกซ้ายออกขวายุ่งไปหมดทำไมอะหารู้ไม่เจอทำไมเพราะอะไร เพราะให้มาเล่นตลกไม่ใช่มายืนขำอย่างเดียว พูดอะไรมั่งก็ได้ ไม่เอานะพี่โน้ตอย่าซีเรียสดีใจกันหน่อยปีใหม่แล้วใช่ไหม นู่นทางนู้น ทางนี้ อ้าวมันใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันเบอร์ไงไม่รู้พี่โน้ต ไม่เบอร์แกบ้าจริง แล้วมึงใส่ทำไมวะ เมียบอกหล่อดี แกมีเมียแล้ว อ้าวผมมีเมียนะ แล้วไอ้เต่าเคยล่อเมียไอ้ถั่วแระไหม ช่องหน ตีตายเลย ไม่ล่อให้มาซื้อของที่เมอร์ลี่คิงเนี่ย อ๋อเคยมา เคยมา ครับผม เอาอย่างนี้มีคนเขาเช่าของ ST วิดีโอเนี่ยไปดูเยอะเลย ครับ คราวนี้มันมีคนทุกกลุ่มทุกอะไรเนี่ยดูพวกเราตลอดเลย ครับ คราวนี้เรามาร้องเพลงเอาใจคนหลายๆ กลุ่มไหม ดี อย่างเมอร์ลี่คิงรังสิตเนี่ยก็ใกล้ๆดอนเมือง ใกล้ๆ ก็ใกล้ๆทหารอากาศ ครับ แล้วร้องเพลงเอาใจทหารอากาศไหม ได้ ใครสุดสายตาขอฟ้าสีครามแผ่นดินสยาม ใครรู้ใครรามแล้วเป็นไม่ได้ทหารอากาศองค์อาจขนองปกป้องฟ้าไทย ไตรลงพื้นใหญ่ เชิดไว้สูงล้น แต่ผมชอบเพลงทหารเรือพี่โน้ต แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสารกามันน้อยใจน้อยใจ แต่ผมว่าเพลงทหารบกมันกว่านะ แม่เช้าแกมเรือทหารบกมาแล้ว อะไรเหรอ เพลงนี้ของทหารเรือเขา อ่ะแล้วทหารเรือนอนบนบกไม่เป็นไงวะแหมเขามีเมียคนนะมันจะมีเมียปลาแหม เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเมอร์ลี่คิงอะ เมอร์ลี่คิง ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณค่าขอบคุณ พวกเราชาวเมอร์ลี่คิง ถ้าจริงๆแล้วก็ขอบคุณอา ข หา อ รง ที่นี่ก็แพง ชาติก็แพงนะคุณ แอร์ก็ไม่ค่อยเย็น ไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ ไม่เกี่ยวนะไอ้เต่ามันเพิ่งมาอยู่กับผมนะ ผมว่าเพลงเกี่ยวกับตำรวจดีกว่าฮะ เกิดเป็นตำรวจต้องปวดหัวใจ จะไปทางไหน ใครๆเขาก็มังเมิน แล้วถ้าตำรวจเทศกิจ วิ่ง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 ไป ไปไหนครับ จับแม่ค้า อ้าวสงสัยแกมั่งที่ไล่กวนแม่ผมผ้าถุงหลุดน่ะ ตำรวจตชด เมื่อก่อนตอนเป็นดอชอตอนนั้นยังอยู่ตอจอวออยากเป็นถึงชอวอยอต่อมาก็เลยเป็นชอวอปออยากจะเป็นชอชอไฟฝันจะเป็นลอมอตอไม่ได้เป็นแล้วลอมอตอจะอยากจะเป็นแค่ตอชอดอ มาใกล้เลิกนี่เองเหรอ ผมว่าเกี่ยวกับหมอนวดบ้างดีกว่าฮะ เป็นนวลนางในอ่างน้ำเป็นนางงามตู้กระจก หัวอกแบนแต่แต่ เธอล้มเหลว เธอเลวเลว ล้มเหลว เธอเลวล้ม หมวดเต๋อเนี่ย โรงแรมดีกว่าฮะโรง โร แรม งแรม เพียงจึกแต่แดม
นี่ขอโทษในพิเรนมนุษย์ อะไร ขอโทษเพลงโรงแรมนะครับ อ้าวไปโรงแรมแล้วไม่ไปจึกเหรอท่อลูดบ้านอย่างเดียวเสียตังค์ฟรีนะเว้ยสนาย เพลงเกี่ยวกับกามโลก ยืนเฉยทำไมเราร้องสิ เคยเป็นโรคนี่เราอ่ะ รู้ได้ไง คนว่าอะไรชักว่าวก็เป็นหนอง วิ่งไปเหยียบแก้ว บอกแล้วที่ไม่สะอาดอย่าไปเล่นทีหลัง ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ ไอ้ฝ้ายหายแล้ว เวนแท้ โถ่เอ้ยผมว่าเอาเกี่ยวกับคนตาบอด แงนดูเมฆฝนบนฟ้าครึ้มดำครับ ประธานโทษฮะตาบอดคุณมองเห็นเหรอครับ นึกเพลงไม่ออกครับ คนขาด้วน ยืนใจรอยคอยแฟนเส้นห่วงยัง ขาด้วน โธ่ด้วนข้างเดียว ไป แขนด้วนดีกว่าฮะ กอดฉันให้นานๆได้ปะ ๆได้ได้ โอ้ย อึ เป็ ด นอะไร อัดตั้งแต่แกแล้ว แขนด้วนหาเลยมากอดฉัน อ้าวด้วนข้างเดียวอะ อ๋อแล้วไปเปลี่ยนทำนองเปลี่ยนเขาทำไมเล่า โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยห่วงขาไม่หน่อยเถอะเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะห่วงแกทำไมอ่ะเว้ย หูหนวกดีกว่าหูหนวก ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ หูหนวก อ่ะกระด้วนข้างเดียวไง หนวกข้างเดียว โอ้โหหนวกเจ็บก็เจ็บข้างเดียวนี่แหละ ได้โอ้โห นี่หูคนหรือตูดหนูเนี่ย เอานักเรียนดีกว่าเอานักเรียน อ่า แพงไหม เท่าไหร่เท่าไหร่ โถเอาเพลงนักเรียน อ๋อ เพลงละเท่าไหร่ สโมสรพึ่งน้อย โลเลียกะลาหน้าอยู่คู่ใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ชูโชว์เราทุกคนชอบไปโลเลีย ชอบไปโรเลีย หนูเป็นนักเรียนปหนึ่งเพิ่งเรียนฉลาวันหนึ่งครูสอนหนูว่าหออาหาหออาหาหออีหีหออูหูหนูเลยไปถามคุณครูว่าหออีกตัวมันหายไปไหนครูตอบไม่มันทันได้ว่าหอที่หายมันเป็นหอเมียครู ทะลึ่งแล้ว อะไรฮะคุณเต่า ก็หอหีบไฉผ้าเมียครูไง เขาเรียกกระเป๋า เอ้ยโรงเรียนฉันก็ทำอะไรก็เรียกหีบหมาเลย เอ้าหีบเมียครูแล้วไปเกี่ยวอะไร ก็ครูจุ๋ยดิก็ลืมหีบไปที่โรงเรียน ครูจุ๋ย ครูจุ๋ย แกอย่าลากเสียงด้วย ครูจุ๋ย ฮะลืมหีบไปที่โรงเรียน ครูจุ๋ยลืมหีบแล้วเป็นไร ตอนนี้ครูทุ่มถ้วยเนี่ยแกเป็นพี่ของครูจุ๋ย ครูทุ่มถ้วย เป็นพี่ของครูจุ๋ย อ่า แล้วมาเกี่ยวอะไรก็หีบ แกตบหน้าครูจุ๋ยเช ตบครูทุ่มทู่ ทุ่มถ้วย ครูทุ่มถ้วย ตบหน้าครูจู จุ๋ย ตบหน้าครูจุ๋ยแล้วเกิดเกี่ยวอะไรก็หีบ ก็หีบหายอะแต่นี่ครูจุ๋ยเสียใจไปฟ้องพ่อแก พ่อเป็นใครอ่ะ ครูใหญ่ ครูใหญ่ อ๋อที่ไปครูเวทน่ะเหรอ อ่ะไม่ได้ไปครูเขาป่วย เอ้าไปยุ่งหาอะไรก็ปูอีกอะ ไม่ก็คือ ครูใหญ่ชื่ออะไร คือชื่อครูฉำรวย ครูสำรวย ฉำรวย เป็นครูใหญ่ ครูใหญ่ ไปครูเวท ครูเวท แล้วครูสำรวยนี่ โมโหครูฉำจู ครูจุ๋ย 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 แล้วก็ตบหน้าครูสามทู่ ฉำรวย ครูทุ่มทู่ว้าว ทุ่มถ้วย เอาเหอะให้มันหายไปเถอะ โถ่เอามหาวิทยาลัยรามคำแหง ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปี3นิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาด ไม่อยู่โน่นก็ไปเลย มหาวิทยาลัยจุฬา ข้าแต่คงคาจุฬาลงกรณ์ดวงใจของข้าดูน เดี๋ยว นี่เชิญไปหาหนอนแดกก่อนนะครับไอ้ย่าหน้าเหมือนเจ้าพ่อหนอนนะ ผมว่าฟังเพลงต่างประเทศบ้างดีกว่าฮะ ดี เพลงฝรั่ง ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้แล้วแกแอมทำไม ร้องได้จะดูว่าใครจะดุผมไหม ไม่มีใครดุละคนทั้งนั้นไม่ใช่คิงคอง เฮงกับทะลึ่งกว่าพี่โน้ตเนี่ย อยู่ทางโน้น นี่ไม่ใช่พี่โน้ตนี่พี่จืดข้างหลังนู่นเฮงเกิดกันเดิมเราอิงช่องช่องกองช่องดิงดาว Hey baby I'm your camel วู้คำมาคำมาคำมาคำแคมแมวเมียวเมียวเฮ้ยแมวแคมดำ ผมว่าเพลงจีนดีกว่าฮะ ชินที่บุยจีไวไวเตอเยินไวไวเตอเยินบูนางเกียบูนางทรงซีโอ้บูนางกุ้งกิ้งอายคนจีน ทำไมอ่ะ ผมอิสลาม ใครผลักผมเข้ามาร้องฮะ ไม่มีใครผลัก เพลงอินเดียดีกว่าฮะอินเดีย นาโฮอันไหนนานาโฮนานาฮีเยโซซิตี้ไหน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  เยอะเสียเต๋อที่เคยให้เกียรติเพื่อนฝูงหรือเปล่า จริง ไปเปรียบหน้าเพื่อนฝูงเหมือนอะไร นี่หน้าคน แก้มขวา นี่แก้มซ้าย แล้วตรงไหนที่เหมือน อ่ะ ๆแหมนี่ถ้ากินเบียร์หนวดเปียกๆหน่อยนะ เหมือนเมียฉันอาบน้ำใหม่ๆเหลือเกินนะเนี่ยทายทอยไง เหมือนหีจริง ๆ ว่ะ เหมือน